เอาครับผมอยู่กับผมจรณินทร์คนบ้านๆนะครับสำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยพี่น้องโอ้ออกมาจากไข่เลยพี่น้องอีกตัวหนึ่งน่าจะออกมาสักระยะหนึ่งเลยละก็น่าจะออกมือนี้ละพี่น้องเพราะว่าเบิ่งเนื้อตัวยังบอนแห้งปานใดพี่น้องโอ้นี่คือลูกนกแอ่นทุ่งใหญ่ด้วยพี่น้องเด้ออย่างพี่น้องโอ้น่ารักขนาดเฉลี่ยละ2 ถึง 3 ฟองแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อแต่ละหั่งไข่บนดินแบบนี้แหละพี่น้องโอ้น่ารักขนาดโอเคพี่น้องหลังจากนี้ก็ให้พ่อแม่เพิ่นมาดูแลต่อเนาะพี่น้องเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อโอเคไปแล้วก็เดี๋ยวสิตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะโอเคขอให้รอดปลอดภัยเด้อนะแม่ห้องเสร็จน้ำนอนไว้แล้วไปแล้วบ๊ายบาย